Orient Marco เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่เปิดตัวมาได้ยังไม่นานมากนะครับแต่ว่าแป๊บเดียวเองมันก็ผ่านไป20ปีแล้วนะครับคือเปิดตัวครั้งแรกปี2004นะครับปีนี้ก็20ปีพอดีเขาก็เลยมีการทำรุ่นพิเศษออกมาด้วยกัน2รุ่นนะอย่างที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องออโต้นะครับหน้าตาเรียบๆเลยก็หน้าตาคล้ายๆกับอันนี้แหละแต่แค่ไม่มีวงจับเวลาโครโนกราฟนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นรุ่นโครโนกราฟโซล่านะครับซึ่งก็เปลี่ยนเป็นเครื่องโซล่าแล้วก็มีวงจับเวลาขึ้นมา3อันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้จะมาดูกันว่ามันต่างกันยังไงมันน่าสนใจไหมแล้วผมจะเลือกอะไรถ้าเกิดจะต้องเลือกจริงๆนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะผมต้องพูดตามตรงเลยว่าเรือนที่มันเป็นลิมิเต็ดตัวออโต้ก่อนหน้านี้ที่ออกมาผมรู้สึกว่ามันสวยแหละแต่ว่ามันยังมีความรู้สึกว่ามันโล่งๆเกินไปอ่ะแล้วก็ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีปัญหากับการที่มันมีตัวเลข12 6 9อยู่บนนาฬิกาเยอะนะครับคืออยากให้เป็นมาร์เกอร์เรียบๆแบบเป็นแนวไดเวอร์ไปเลยผมว่าจะคุ้นเคยมากกว่านะแต่ว่าพอเรือนนี้เขามีการใส่วงโครโนกราฟเข้ามานะครับก็คือจะมีหน้าปัดเพิ่มมา3วงซึ่งก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะเข็มวิจริงๆของนาฬิกาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะดูเนียนมากเลยเล็กๆอ่ะขยับนิดขยับหน่อยก็มองไม่ค่อยเห็นมากด้านขวาเป็นหน้าปัดบอกเวลาหลัก24ชั่วโมงแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นการจับเวลา60นาทีพอมันมีเอลิเมนต์การจับเวลามาเพิ่มเติมเนี่ยไอตัวเลข6กับ9อ่ะมันก็ต้องโดนเอาออกไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นมาร์เกอร์เล็กๆที่แบบมันมาประกอบด้านนอกแทนซึ่งผมมองแล้วปั๊บเนี่ยเฮ้ยลงตัวขึ้นเยอะเลยนะครับเพื่อนๆคือรู้สึกว่ามันบาลานซ์อ่ะแล้วก็มันดูมีการจัดวางที่แบบแบบนี้แหละที่ผมอยากได้อ่ะไม่อยากให้มันมีตัวเลขเยอะเกินถึงแม้ว่าด้านบนมันจะมีเลข12อยู่แต่เผอิญนะฮะเลข12เนี่ยมันก็ดันมาตรงกับตัวขอบเบเซลด้านบนที่เป็นสามเหลี่ยมที่แบบมันก็ไม่มีตัวเลขพอดีมันก็เลยเหมือนแบบมาแทนค่าตัวเลขด้านบนอย่างเงี้ยเวลามองก็เลยเนียนตาเลยดูคลีนดูสะอาดสะอ้านนะครับทั้งที่ดีเทลมันเยอะนะแต่ว่าผมว่าแบบมันสมส่วนดีแล้วก็ไม่โล่งเกินไปแล้วก็ไม่รกเกินไปแล้วก็ลายคลื่นหน้าปัดด้านในเนี่ยมันก็มากำลังพอดีนะครับอย่างตัวก่อนอ่ะลายคลื่นมันเต็มหน้าปัดเลยเพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ไม่ได้มีดีเทลอะไรบนหน้าปัดเยอะใช่ไหมครับมันก็จะเห็นพื้นที่เต็มอ่ะผมว่าแบบนิดนึงนะครับรู้สึกว่าอยากให้แบบมันมีใส่อะไรเข้าไปมากกว่านี้ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันมาลงตัวกับไอตัวโครโนกราฟนี่แหละนะครับที่พอมันมีตัวหน้าปัดย่อยเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นการเติมเต็มให้นาฬิกาเนี่ยมันดูครบครันมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านขวาล่างตรงนี้มันจะมีเขียนว่าเป็น anniversary edition แบบนี้ด้วยนะครับก็เป็นการบ่งบอกชัดเจนนะว่ารุ่นนี้คือรุ่นฉลองครบรอบ20ปีนั่นเองนะส่วนตัวเครื่องเนี่ยแน่นอนว่าพอเป็นเครื่องโซล่าโครโนกราฟเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันการจับเวลาเพิ่มขึ้นมานะครับเม็ดประยมเนี่ยก็เป็นสกรูดาวคราวนะครับสามารถคลายออกแล้วก็ดึงออกมาหมุนขึ้นเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านล่างแบบนี้แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาได้แล้วก็สามารถใช้งานฟังก์ชันจับเวลาได้แบบนี้นะครับกดปุ่มขวาบนเข็มวิก็จะวิ่งไปแบบนี้กดอีกทีนึงก็หยุดกดอีกทีนึงก็เป็นการรีเซ็ตซึ่งการรีเซ็ตจะเดินไปแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวขอบเบเซลด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบที่สามารถใช้จับเวลาเป็นสไตล์ไดเวอร์ได้ดังนั้นเรือนนี้มันก็เหมือนเป็นนาฬิกาที่สามารถใช้จับเวลาทั้งแบบโครโนกราฟก็ได้หรือว่าจะเป็นการจับเวลาในการดำน้ำก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสเปคการกันน้ำของเรือนนี้เนี่ยก็อยู่ที่200เมตรนะเอาจริงๆก็ลงน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะครับใครที่จะเอาไปใส่ว่ายน้ำแบบมีการโดนแรงดันอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ยังพอทนได้นะครับเพราะ20บาร์200เมตรเนี่ยมันเอาอยู่ละแล้วก็ดีไซน์อย่างหนึ่งของเขาที่น่าสนใจเนี่ยคือขอบเบเซลเขาจะใช้แบบเป็นขอบที่ลมสีดำมาแบบนี้นะครับรวมถึงปุ่มโครโนกราฟด้วยซึ่งก็ทำให้สีเนี่ยมันก็ดูตัดกันดีนะครับกับน้ำเงินมันก็เป็นโทนแบทแมนที่หลายๆคนชอบกันอยู่แล้วนะภาพรวมก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรือนนี้ส่วนตัวเคสเนี่ยก็เป็นเคสที่หน้าตาดูสแตนดาร์ดนะก็เป็นการขัดด้านมาค่อนข้างจะเยอะนะครับมีขัดเงามานิดเดียวเท่านั้นซึ่งผมว่าโอเคนะครับดูเนียนตาดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มันแตกต่างกับตัวก่อนเนี่ยคือขนาดเคสไซส์เรือนนี้มันจะใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะคืออย่างตัวที่เป็นมาโกะออโต้อ่ะมันจะประมาณ41มิลนิดๆนะครับตัวเนี้ยมันจะประมาณ42มิลกว่าๆละใหญ่ขึ้นมามิลนึงแต่เอาจริงๆถ้าเกิดไม่บอกอ่ะหลายๆคนไม่สังเกตเหมือนกันว่ามันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยปุ่มโครโนกราฟอะไรพวกเนี้ยมันหลอกตาเราเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแล้วก็ขนาดความหนานะครับ 13.1 มิลอันนี้มีนัยยะนิดนึงนะเพราะว่าเครื่องโครโนกราฟมันก็หนาขึ้นค่อนข้างจะเยอะส่วนลักทูลักเนี่ยยังใส่ใช้งานได้ดีมากๆอยู่นะครับประมาณ47มิลเท่านั้นส่วนน้ำหนักเวอร์ชันตัดสายแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ142กรัมนะครับส่วนกระจกเป็นแซฟไฟร์คริสตัลนะครับแต่ว่าเรื่องการตัดแสงเนี่ยต้องบอกว่าตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะค่อนไปทางแย่นิดนึงอ่ะคือมีมุมน้อยมากๆเลยที่เห็นปั๊บแล้วแบบมันจะดูเคลียร์นะครับส่วนมากจะติดฝ้าเยอะหน่อยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปกติแล้วโอเรียนเนี่ยจริงๆทำกระจกได้ดีนะแต่ทำไมเรือนนี้มันถึงรู้สึกฝ้าเยอะๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าหน้าปัดด้านในมันเป็นสีเข้มอะไรแบบนี้แต่ก็รู้สึกว่ามันควรจะตัดได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้แปลกใจเล็กน้อยนะแล้วก็ตัวรูมมีมาให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเข้าที่มืดเรืองแสงขึ้นมาเป็นในการดำน้ำได้เลยนะอันนี้ก็ตามสเปคเขาอยู่แล้วนะครับส่วนตัวสายเป็นสายที่เป็นเน้นการขัดด้านมาทั้งหมดนะแล้วก็
คุณภาพสายโอเคเลยนะครับอันนี้หยิบจับดูแข็งแรงดีแต่ว่าลักษณะดีไซน์เนี่ยผมจะรู้สึกแบบไอตัวข้อกลางอ่ะมันเล็กไปนิดนึงอ่ะคือมันใกล้กับข้อข้างๆมากๆนะครับจริงๆผมอยากให้ข้อกลางมันขยายหน่อยนะครับดูมีพื้นที่กินเข้ามานิดนึงแล้วก็ข้อข้างๆที่ประกบข้อกลางอยู่เนี่ยเล็กๆบางๆหน่อยก็ได้ก็น่าจะดูสมส่วนมากกว่านี้นะครับแล้วก็เอ็นลิงก์เนี่ยเป็นเหล็กพับบางๆมาแบบนี้นะด้านหลังก็มีการใช้โลโก้โลมา2ตัวนะครับซึ่งก็เป็นซิกเนเจอร์ของรุ่นมาโกะอยู่แล้วรอบๆก็บอกรายละเอียดไว้ประมาณนึงแบบนี้นะครับลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับสายเนี่ยผมตัดออกค่อนข้างจะเยอะเลยนะแล้วก็เหลือให้ตัดได้อีกประมาณสัก2ข้ออะไรแบบนี้นะครับคนข้อมือเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะแต่ว่าด้วยขนาดเคสไซส์ประมาณ42มิลเนี่ยก็อาจจะต้องลองดูนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆโอเคกับไซส์ที่มันค่อนข้างจะใหญ่หรือเปล่าคือดูภาพรวมนาฬิกาเนี่ยเอาจริงสีสวยมากนะครับคู่สีเวิร์กมากแต่ว่าเวลามองอ่ะมันจะเห็นความฝ้าเทาๆของหน้าปัดอย่างเงี้ยอยู่ค่อนข้างจะชัดอ่ะซึ่งเป็นจุดเดียวเลยที่ผมว่าเรือนเนี้ยมันสามารถติได้นิดหน่อยนะครับโอเคเราอาจจะเคยเห็นนาฬิกาที่มันแพงกว่านี้นาฬิกาที่มันรู้สึกว่าราคาเป็นแสนเลยเขาก็ยังไม่ให้กระจกตัดแสงมามันก็มีเยอะแยะอย่างเช่นพวกโรเล็กซ์อย่างเงี้ยคือไม่มีเลยนะครับก็สะท้อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยแต่ว่าผมอ่ะดันชินกับความที่โอเรียนเขาตัดแสงได้ดีไปแล้วไงคือผมรู้สึกว่าโอเรียนสตาร์เนี่ยคือหนึ่งในนาฬิกาที่ต่อให้เป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงมากนะหลักหมื่น20,000ก็ยังตัดแสงได้เทพมากๆพอมาเห็นความฝ้าของกระจกของเรือนเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันติดอยู่ในใจเล็กน้อยนะครับแต่โอเคถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้สนใจเรื่องการตัดแสงพวกนี้มากนะเป็นคนที่ใส่นาฬิกาเนี่ยออกไปเจอแดดไปเอาท์ดอร์อยู่แล้วเพราะว่าเวลามันเจอแดดเต็มแดดจังๆอ่ะฝ้าของกระจกพวกนี้มันจะขึ้นมาน้อยมากกว่าในร่มนะครับคือในร่มเนี่ยมันจะมีเรื่องการที่มุมแสงเข้ามามีเรื่องของเพดานฝ้าด้านบนอย่างเงี้ยที่แบบเพดานฝ้าผมมันเป็นสีขาวด้วยดังนั้นมันก็จะเห็นสะท้อนเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเจอแดดแรงๆจริงๆนะครับส่องเข้ามาเต็มอ่ะมันก็จะไม่รู้สึกมากขนาดนั้นละดังนั้นก็จะมีแค่กลุ่มคนไม่กี่คนหรอกที่จะมีปัญหากับกระจกอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็ดันเป็นหนึ่งในนั้นพอดีไงก็เลยแบบนิดนึงนะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดมองข้ามเรื่องกระจกนี้ไปนะครับความสมส่วนความพอดีฟิตติ้งทุกอย่างเนี่ยผมว่าดูลงตัวกว่ารุ่นก่อนอีกนะคือโอเคขนาดมันใหญ่ขึ้นก็จริงแต่ว่าเวลามองผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความต่างกันขนาดนั้นนะคือมันมีปุ่มโครโนกราฟมันหลอกตาเรานิดนึงอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นด้วยปุ่มทั้งหลายนี่แหละมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นด้วยขนาดตัวเรือนนะครับส่วนเรื่องความหนาเอาจริงๆก็ไม่ได้มีความแย่อะไรมากเพราะว่าขาลักโค้งลงมาประมาณนึงแล้วก็ลักสั้นอยู่แล้วความหนา13มิลก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันประหลาดอะไรนะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะก็พอดีกับข้อมือได้โอเคอยู่นะครับโดยภาพรวมผมถือว่าเป็นตัวครบรอบ20 ปีที่ก็ดูน่าสนใจดีนะครับแล้วก็เผลอๆเนี่ยน่าสนใจมากกว่าตัวก่อนหน้านี้ที่ออกมาเป็นรุ่นมาโกะออโต้ด้วยถ้าถามผมนะผมเชียร์ตัวเนี้ยมากกว่านะครับถ้าเกิดข้อมือเพื่อนๆใส่ได้นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับราคาถูกกว่าด้วยนะครับนี่เป็นตัวโครโนกราฟแต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่องออโต้ไงราคาก็แบบซื้อจริงๆ 9,000 ก็ได้แล้วนะผมว่า 9,000 บวกลบอะไรแบบเนี้ยบน Shopee Lazada นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวมาโกะออโต้ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ประมาณแบบ12,000-14,000อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ถูกกว่ากันหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับดังนั้นลองไปดูนะครับใครที่ชื่นชอบหน้าปัดแนวคลื่นอยากได้ความลงตัวความพอดีใส่ใช้งานแล้วเวิร์กมีออปชันให้สามารถจับเวลาได้สเปคก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเข็มที่ต้องเดินเนียนๆไอตัวนี้ตอบโจทย์มากกว่าแน่นอนนะยังไงก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ